แน่นอนว่าการทดลองทำการวิจัยที่นำไปสู่การค้นพบใหม่ๆย่อมมีที่มาจากความสนใจใคร่รู้หรือต้องการหาคำตอบให้กับข้อสงสัยอธิบายความเป็นไปของสิ่งต่างๆแต่บางครั้งผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะนำมาซึ่งความประหลาดใจช่วยให้เราฉุกคิดถึงบางสิ่งบางอย่างรอบตัวที่เรานั้นอาจจะมองข้ามไปและนั่นเป็นที่มาของรางวัลอิกโนเบลรางวัลที่มอบให้กับงานวิจัยแบบเดียวกับรางวัลโนเบลที่มีด้วยกันหลากหลายสาขาแต่เป็นรางวัลแห่งการค้นพบที่ชวนให้เราขบคิดหรือหัวเราะออกมามีจุดมุ่งหมายเพื่อเฉลิมฉลองการค้นพบที่แปลกประหลาดให้เกียรติความคิดสร้างสรรค์และกระตุ้นความสนใจของผู้คนในด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีคลิปนี้อัปเดตทูบได้คัดเลือกเอา5การค้นพบที่น่าสนใจเจ้าของรางวัลอิกโนเบลประจำปี 2024 มาฝากกันครับ 1. ขวัญผมบนศีรษะมักหมุนตามเข็มนาฬิกาศาสตราจารย์โรมันคอนซารีศัลยแพทย์ด้านกระดูกศีรษะจากโรงพยาบาลเนกเกอร์อองฟองมาลาดได้รับรางวัลอิกโนเบลประจำปี 2024 ในสาขากายวิภาคศาสตร์จากการศึกษารูปแบบการหมุนของเส้นผมหรือที่เรียกว่าขวัญจากประชากรทั่วโลกผลการวิจัยพบว่าเส้นผมบนหนังศีรษะส่วนใหญ่นั้นหมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาแต่การหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะพบได้มากขึ้นในซีกโลกใต้ในการศึกษานี้ทีมงานได้รวบรวมข้อมูลจากเด็ก 74 คนซึ่งเป็นคู่แฝดเพศเดียวกัน 37 คู่จากซีกโลกเหนือเสริมด้วยคู่แฝดจำลองคือเด็กอีก 25 คู่หรือ 50 คนโดย 25 คนจากประเทศชิลีเป็นตัวแทนประชากรของซีกโลกใต้และ 25 คนจากฝรั่งเศสเป็นตัวแทนซีกโลกเหนือซึ่งเด็กจากทั้งชิลีและฝรั่งเศสจาก2ซีกโลกจะมีอายุและเพศเหมือนกันทีมวิจัยได้บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะขวัญผมโดยดูจากทิศทางการหมุนและตำแหน่งของการเกิดขวัญซึ่งช่วยให้เราเข้าใจถึงความแตกต่างในการพัฒนาลักษณะผมระหว่างเด็กในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ผลการวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่าขวัญผมในคู่แฝดมักจะหมุนไปในทิศทางเดียวกันมากกว่าที่จะหมุนไปในทิศตรงข้ามซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างพันธุกรรมมีผลต่อการพัฒนาลักษณะของผมเมื่อดูผลสำรวจเกี่ยวกับขวัญผมของเด็กในแต่ละภูมิภาคพบว่าเด็กแฝดที่อาศัยอยู่คนละซีกโลกขวัญผมของพวกเขาหมุนไปคนละทิศทางกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งขวัญผมของเด็กในซีกโลกใต้มีแนวโน้มที่จะหมุนทวนเข็มนาฬิกามากกว่าคนในซีกโลกเหนือซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์เช่นอุณหภูมิหรือความชื้นในอากาศที่ส่งผลต่อการเติบโตและการจัดเรียงของเส้นผมดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการก่อตัวของขวัญผมเป็นกระบวนการที่ถูกกำหนดทางพันธุกรรมซึ่งอาจได้รับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมร่วมด้วยความรู้และข้อมูลที่ได้นี้อาจนำไปช่วยถอดรหัสรูปแบบของธรรมชาติและนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆเกี่ยวกับต้นกำเนิดของขวัญผมหรือการศึกษาเกี่ยวกับการเกิดแผลในสมองที่มีลักษณะเป็นวงกลมซ้อนกันหรือการจัดเรียงเป็นชั้นๆของเนื้อเยื่อที่มีการเสื่อมสภาพของไมอีลีนในโรคทางระบบประสาทที่หายากและยังเปิดโอกาสให้เรานำไปเปรียบเทียบกับลักษณะของพายุซึ่งมักหมุนในทิศทางที่แตกต่างกันระหว่างซีกโลกเหนือและใต้ 2. พืชบางชนิดเรียนแบบต้นไม้ปลอมที่อยู่ใกล้ๆได้ในป่าฝนเขตร้อนของชิลีมีพืชชนิดหนึ่งที่มีความสามารถพิเศษในการเรียนแบบใบไม้จากพืชอื่นๆคือโบคิล่าไทรโฟลิโอลาตาเถาไม้ที่ไม่เพียงแต่สามารถเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ชื้นแฉะแต่ยังมีความสามารถในการเรียนแบบใบของพืชต้นแบบหรือโฮสต์ได้ถึง3ชนิดในเวลาเดียวกันการค้นพบนี้เกิดขึ้นจากการทดลองของจาคอบไวท์นักวิจัยอิสระจากเมืองแมกนาในรัฐยูทาห์และเฟลิปเป้ ยามาชิตะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยบอนประเทศเยอรมนีซึ่งได้รับรางวัลอิกโนเบลในสาขาพฤกษศาสตร์ประจำปี 2024 การทดลองเริ่มต้นด้วยการวางใบไม้พลาสติกไว้ใกล้ๆกับพืชจริงเพื่อดูว่าพืชจะมีปฏิกิริยาอย่างไรผลปรากฏว่าโบคิล่าไทรโฟลิโอลาตาพยายามเลียนแบบใบไม้พลาสติกนั้นทั้งในเรื่องของรูปร่างขนาดสีและแม้กระทั่งรูปแบบของเส้นแขนงฝอยในใบซึ่งทำให้นักวิจัยรู้สึกตื่นเต้นกับความสามารถในการปรับตัวที่ไม่เหมือนใครของพืชชนิดนี้นักวิจัยได้ใช้การทำงานของอัลกอริทึมในการวิเคราะห์และจำแนกรูปร่างของใบไม้พบว่าใบที่ไม่เรียนแบบมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างอย่างชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับใบที่เรียนแบบการศึกษานี้ทำให้เราเห็นถึงความซับซ้อนในการปรับตัวของพืชที่ไม่ธรรมดา
แต่คำถามที่ยังคงอยู่คือทำไมไม้เลื้อยชนิดนี้จึงสามารถเลียนแบบใบไม้อื่นได้อย่างน่าทึ่งนักวิจัยตั้งสมมติฐานว่าอาจมีการถ่ายโอนยีนระหว่างพืชผ่านจุลินทรีย์ในอากาศซึ่งทำหน้าที่เหมือนสะพานในการส่งผ่านข้อมูลจากพืชชนิดหนึ่งไปยังพืชชนิดอื่นเหมือนกับการส่งจดหมายผ่านทางอากาศโดยมีจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนบุรุษไปรษณีย์ทำให้มันสามารถเรียนรู้และเรียนแบบใบไม้ของพืชต้นแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ว่าคำอธิบายสำหรับปรากฏการณ์นี้ยังไม่ชัดเจนเท่าใดนักอย่างไรก็ตามความตื่นเต้นนี้อาจเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการทดลองเพิ่มเติมในอนาคตเพื่อเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับความสามารถในการรับรู้ของพืชและเปิดโลกใหม่ให้เราได้สำรวจความลึกลับของธรรมชาติที่น่าสนใจนี้ต่อไป 3. ด้านที่หงายจะมีโอกาสออกมากกว่าด้านที่คว่ำหลายคนอาจจะเคยโยนเหรียญและคิดว่ามันเป็นเรื่องของโชคล้วนๆโดยมักจะเชื่อว่ามีโอกาสเท่าๆกันที่จะออกหัวหรือก้อยแต่จากการศึกษาล่าสุดที่นำโดยฟรานติเชก บาโตสและทีมงานซึ่งได้รับรางวัลอิกโนเบลในสาขาความน่าจะเป็นประจำปี 2024 พบว่าการเสี่ยงโชคด้วยเหรียญมีทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์และกฎทางฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องงานวิจัยชี้ว่าเมื่อทำการโยนเหรียญ 357,757 ครั้งจะเห็นได้ว่ามันมีโอกาสที่เหรียญจะกลับมาหงายด้านเดียวกับที่เริ่มต้นเมื่อโยนเหรียญประมาณ 51% นั่นหมายความว่าถ้าก่อนโยนเหรียญด้านที่หงายขึ้นคือหัวมันมีโอกาส 51% ที่จะกลับมาเป็นหัวอีกครั้งเมื่อมันตกลงมาในทางกลับกันความเป็นไปได้ที่จะออกก้อยก็อยู่ที่ประมาณ 49% ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเหรียญมีแนวโน้มที่จะกลับมาเป็นด้านที่เริ่มต้นมากกว่าที่จะเปลี่ยนเป็นด้านใหม่นี่ถือเป็นการค้นพบที่น่าสนใจและทำให้เราเห็นว่าการโยนเหรียญไม่ใช่เรื่องของโชคเพียงอย่างเดียวนอกจากนี้การฝึกโยนเหรียญบ่อยๆช่วยลดโอกาสที่เหรียญจะกลับมาหงายด้านเดียวกับที่เริ่มต้นได้เนื่องจากการหมุนของเหรียญขณะโยนทำให้มันมีแนวโน้มที่จะกลับไปที่ด้านเดิมหากผู้โยนมีความชำนาญในการควบคุมการหมุนและทิศทางของเหรียญลองนึกภาพดูว่าเมื่อเริ่มโยนเหรียญครั้งแรกอาจจะยังไม่ชำนาญในการโยนเหรียญอย่างแม่นยำแต่ถ้าฝึกโยนเหรียญประมาณ 10,000 ครั้งหรือใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงผู้โยนจะเริ่มชำนาญและมีเทคนิคในการโยนโอกาสที่เหรียญจะกลับมาหงายด้านเดิมจะลดลงจนไม่มีเลยผลลัพธ์ที่ได้จากการโยนเหรียญจะใกล้เคียงกับการสุ่มแบบ 50-50 อย่างแท้จริง 4. คนอายุยืนมักอยู่ในเมืองที่มีอาชญากรรมและอัตราการเกิดต่ำงานวิจัยที่ได้รับรางวัลอิกโนเบลสาขาประชากรศาสตร์ประจำปี 2024 ได้แสดงให้เห็นว่าในสหรัฐอเมริกาคนที่มีอายุ 110 ปีขึ้นไปมีความเชื่อมโยงกับเมืองที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมสูงและอัตราการเกิดต่ำซึ่งฟังดูย้อนแย้งอย่างไม่น่าเชื่อนี่คือการค้นพบที่ท้าทายความเข้าใจเดิมๆว่าการมีชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพควรจะส่งผลดีต่อการมีอายุยืนยาวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสหรัฐประสบปัญหาอัตราการเกิดลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในปี 2020 ที่มีการบันทึกว่าเป็นปีที่เด็กเกิดน้อยที่สุดในรอบ 20 ปีและจำนวนผู้สูงวัยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่ข้อมูลเกี่ยวกับผู้สูงอายุกลับไม่มีการบันทึกไว้อย่างครบถ้วนเช่นมีเพียง 18% ของซูเปอร์เซนเทอร์นาเรียนหรือผู้ที่อายุ 110 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่มีสูติบัตรทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาไม่น่าเชื่อถือวันเกิดของคนสูงอายุเหล่านี้มักจะลงท้ายด้วยเลขที่หารด้วย 5 ลงตัวเช่นวันที่ 5 10 15 ซึ่งเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติอาจเกิดจากการสับสนหรือการบันทึกข้อมูลผิดพลาดจากเจ้าหน้าที่ทำให้จำนวนผู้ที่อายุ 110 ปีขึ้นไปอาจมากกว่าความเป็นจริงนอกจากนี้ผลวิจัยยังชี้ว่าในพื้นที่ที่เราเรียกว่าบลูโซนซึ่งเป็นแหล่งรวมของผู้สูงอายุที่มีอายุยืนยาวอย่างเกาะซาร์ดิเนียในอิตาลีโอกินาวาในญี่ปุ่นและอิคาเรียในกรีซแม้ว่าจะมีคนที่มีอายุยืนยาวเป็นจำนวนมากแต่พื้นที่เหล่านี้กลับมักเป็นสถานที่ที่มีรายได้ต่อหัวต่ำอัตราการรู้หนังสือต่ำและอัตราการเกิดอาชญากรรมสูงนอกจากนี้อายุขัยโดยเฉลี่ยของประชากรในพื้นที่เหล่านี้ยังสั้นกว่าค่าเฉลี่ยของประชากรประเทศอีกด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงความถูกต้องและความเชื่อถือได้ของข้อมูลเกี่ยวกับผู้สูงวัยข้อมูลนี้ไม่เพียงแค่ใช้วัดอายุของมนุษย์แต่จะถูกนำไปใช้ในการกำหนดอัตราเงินบำนาญซึ่งหากข้อมูลผิดพลาดก็จะส่งผลต่องบประมาณในการจัดสรรเพื่อวางแผนการจัดการโรงพยาบาลในการดูแลผู้สูงอายุในอนาคตตลอดจนเบี้ยประกันสุขภาพก็ยังขึ้นอยู่กับข้อมูลเหล่านี้ด้วย 5.
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสามารถหายใจผ่านทางทวารหนักได้ปลาโลสเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในถ้ำมักจะหายใจผ่านหลอดลมในสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนปกติแต่เมื่ออยู่ในที่ที่มีออกซิเจนต่ำพวกมันจะปรับเปลี่ยนการทำงานของลำไส้จากการย่อยอาหารมาเป็นการหายใจโดยเรื่องราวเกี่ยวกับการหายใจที่น่าทึ่งของมันได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยการแพทย์และทันตกรรมโตเกียวได้รับรางวัลอิกโนเบลสาขาสรีรวิทยาประจำปี 2024 ทีมนักวิจัยได้ทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ว่าหนูและหมูสามารถดูดซับออกซิเจนผ่านทางทวารหนักในกรณีที่ขาดออกซิเจนได้เหมือนกับปลาโลสหรือไม่โดยพวกเขาได้ออกแบบระบบระบายอากาศทางลำไส้เพื่อส่งออกซิเจนบริสุทธิ์ผ่านทางทวารหนักของหนูผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าหากไม่มีระบบนี้หนูจะไม่สามารถอยู่รอดได้เกิน11นาทีในสภาพที่มีออกซิเจนต่ำมากแต่เมื่อใช้ระบบนี้จะพบว่ามีออกซิเจนเพิ่มขึ้นไปยังหัวใจและ 75% ของหนูสามารถอยู่รอดและเดินไปมาได้ถึง50นาทีนักวิจัยยังพบว่าระบบระบายอากาศทางลำไส้ต้องทำลายเยื่อบุลำไส้เล็กน้อยจึงไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักดังนั้นทีมงานจึงพัฒนาแนวทางใหม่โดยใช้ของเหลวที่มีออกซิเจนเรียกว่าเพอร์ฟลูออโรเดคาลีนฉีดเข้าไปในลำไส้ทางทวารหนักให้กับหนูและหมูที่อยู่ในสภาวะขาดออกซิเจนเมื่อพวกมันได้รับของเหลวนี้ก็จะสามารถเดินได้ไกลขึ้นในห้องที่มีออกซิเจนเพียง 10% และมีออกซิเจนไปถึงหัวใจมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับหนูที่ไม่ได้รับการช่วยหายใจผลลัพธ์ที่คล้ายกันก็ปรากฏในหมูโดยระบบการระบายอากาศทางลำไส้นั้นช่วยฟื้นฟูสีผิวและความอบอุ่นของผิวหนังและเพิ่มระดับออกซิเจนในร่างกายโดยไม่มีผลข้างเคียงที่ชัดเจนงานวิจัยนี้ไม่เพียงแต่พิสูจน์ว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างหมูและหนูสามารถหายใจทางทวารหนักได้แต่ยังเปิดโอกาสใหม่ๆในการใช้ระบบระบายอากาศทางลำไส้เพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีภาวะหายใจล้มเหลวโดยใช้กลไกธรรมชาติในการดูดซับออกซิเจนผ่านทางทวารหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการระบาดของโควิด -19 ที่ความต้องการเครื่องช่วยหายใจสูงขึ้นอย่างมากในปี 2024 ยังมีรางวัลอิกโนเบลในสาขาอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเช่นนักชีววิทยาเจมส์เลียวจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาศึกษาพบว่าปลาเท้าแม้จะตายไปแล้วก็ยังสามารถว่ายน้ำได้โดยใช้วิธีการที่เรียกว่ากามมันเกตซึ่งช่วยให้ปลาเคลื่อนที่ในน้ำหมุนวนได้อย่างน่าทึ่งงานวิจัยนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราเข้าใจกลไกการเคลื่อนที่ของปลาแต่ยังเปิดโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยีใต้น้ำใหม่ๆที่ใช้พลังงานจากกระแสน้ำเพื่อช่วยประหยัดพลังงานในอนาคต